วันนี้ผมก็อยู่กับ Mazda 2 นะครับซึ่งดูจากกระแสตอบรับของวิดีโอ Swift ของเราแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแฟนๆ Swift เนี่ยเขาจะดักรอผมอยู่ในคอมเมนต์แล้วเบื้องต้นผมก็ได้สรุปมาให้แล้วนะครับสำหรับจุดแข็งและจุดอ่อนของรถคันนี้แต่สำหรับจุดอ่อนของเซกเมนต์เนี่ยไม่ว่าคุณจะไปคันไหนก็ต้องรับสภาพตามนี้เลยครับซึ่งเราก็ยังไม่หวั่นครับเราก็จังจะพูดกันตามความจริงเหมือนเดิมส่วนถ้าใครมีความเห็นเกี่ยวกับเซกเมนต์อีโคคาร์ผมได้เปิดกระทู้ทิ้งไว้ด้านล่างให้ลงไปคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยนะฮะช่องของเราเนี่ยไม่ปิดคอมเมนต์ไม่ปิดยอดไลค์ไม่ปิดยอดดิสไลค์จัดกันได้เต็มที่และผมอ่านทุกอย่างสำหรับในวิดีโอนี้นะครับคุณจะได้รู้แน่นอนว่าทำไม Mazda 2 ถึงเป็นหนึ่งในรถคันโปรดของเซกเมนต์เพียงแค่ส่งสเปครถยนต์ที่คุณต้องการนะครับระบบเราก็จะทำการค้นหาข้อเสนอที่เหมาะสมกับตัวคุณให้ก็สมัยนี้เนี่ยไม่มีใครเขาเดินหาดีลเองนะฮะก็เข้ามาใช้งานกันได้ฟรีนะครับ carnes.co.th สำหรับลุคด้านนอกเนี่ยเดี๋ยวขอลองเทียบเป็นตัว Swift นะครับใน Swift เนี่ยผมจะรู้สึกว่าเป็นรถที่ดูเหมือนเด็กโซนเป็นรถดูขี้เล่นแต่มาดูคันนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนเด็กที่น่ารักดูท้วมๆนะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าไฟทั้งข้างหน้าข้างหลังอ่ะมันดูดวงใหญ่มาอยู่ในบอดี้เล็กมันก็เลยดูเป็นอารมณ์นั้นไปส่วนอุปกรณ์ภายนอกเนี่ยก็เยอะมากๆเลยครับด้านหน้าเรามีสปอยเลอร์หน้ากระจังหน้าเนี่ยก็ใหญ่มากๆครับชัดเจนว่าเป็นคาแรคเตอร์ของ Mazda ไฟหน้า LED เปิดปิดอัตโนมัติมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องเริ่มบอกกันแล้วนะครับว่ามีไม่มีล้อขอบ16สีเทาเข้มสำหรับด้านท้ายรูปลักษณ์ดูคล้ายๆ Mazda 3 เลยครับระบบท่อไอเสียแบบเดี่ยวด้วยดูเด่นชัดพอสมควรเข้ามาดูภายในของ Mazda 2 นะครับผมรู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยมีภายในที่ดูทันสมัยที่สุดในเซกเมนต์คือบรรยากาศโดยรวมเนี่ยเหมือนเขาเอา Mazda 3 มาย่อส่วนให้เป็น Mazda 2 ซะมากกว่าบรรยากาศมันก็เลยดูเทียบชั้นขึ้นไปเซกเมนต์ด้านบนนะครับภาพวัสดุภายในเนี่ยก็ดีมากนะครับในตัว High Connect เราก็จะเริ่มได้หนังเนี่ยมาตกแต่งทริมข้างในและทำให้ภายในเนี่ยดูน่าใช้งานมากแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบ Toyota Yaris นิดนึงซึ่งเขาได้หนังทั้งคันมาในเกรดที่ราคาเท่ากันนะครับผมแต่ส่วนคันนี้เนี่ยถ้าอยากได้หนังทั้งคันเขาก็มีทางเลือกเป็นตัว High Plus ด้วยและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับกระจกออโต้คันนี้ออโต้ทั้งขาขึ้นและขาลงและสำหรับผมนะครับภายในตัวนี้เนี่ยคนที่เข้ามาดู Mazda 2 ผมอยากแนะนำเป็นตัว High ขึ้นไปนะครับเพราะว่าในตัว High ขึ้นไปเนี่ยเราจะได้เป็นจอ Infotainment 7 นิ้วซึ่งทีเซอร์ไว้เลยว่าใช้งานดีมากแล้วก็ได้เป็นระบบ Air Auto แบบหมุนบิดๆอย่างนี้นะฮะและถ้าคุณไปเริ่มในตัว Standard เนี่ยครับมันจะแบบว่าได้เป็นวิทยุ AM FM ธรรมดาและไอ้ตรงด้านล่างตัวนี้ครับก็ยังเป็นแอร์แบบแมนนวลแบบบิดกึกเหมือนในรถเก่าๆครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้รถดูเก่านับตั้งแต่วันออกแล้วก็ทำให้คุณอาจจะเบื่อเร็วด้วยการใช้งานเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่เพราะว่าอันนั้นเนี่ยก็ต้องมานั่งเสียบ AUX กันใช่ไหมฮะอันนี้ก็สมัยนี้ควรจะเป็นบลูทูธกันหมดแล้วสำหรับจอ Entertainment ตรงกลางเนี่ยครับเราได้เป็นตัวเดียวกับ Mazda 3 เลยก็คือตัว 7 นิ้วใช้งานเนี่ยลื่นไหลมากกราฟิกดีคมชัดนะครับแต่ว่าในตัวภาษาไทยเนี่ยเขาอาจจะยังจูนมาไม่ดีเพราะว่าเวลาผมลองใช้แล้วเนี่ยบางทีมีสระตกหล่นบ้างมีฟอนต์ตัวอักษรไม่ค่อยชัดบ้างเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็รองรับทุกอย่างทั้งบลูทูธทั้งโทรศัพท์แต่ว่าจะไม่รองรับ Android Auto กับ Apple CarPlay ที่เวลาเราเสียบแมปมือถือเข้าไปเนี่ยมันจะโชว์บนจอให้ด้วยตรงนั้นก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันส่วนวิธีการควบคุม Entertainment ตรงกลางเนี่ยครับก็ดีมากและง่ายมากก็ตรงกลางเนี่ยเรามีลูกบิดที่เราสามารถหมุนได้ว่าจะเลื่อนหาเมนูยังไงแล้วก็ยังมีปุ่มลัดด้วยว่าจะเอาเป็นปุ่มมีเดียปุ่มโฮมหรือปุ่ม Navigation นะครับและอีกระบบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นระบบทัชสกรีนซึ่งผมคิดว่าไม่ค่อยหรือไม่น่ามีใครได้ใช้กันเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าตัวทัชสกรีนตัวนี้เวลาเราใช้งานใช่ไหมฮะเราต้องยื่นมือออกไปแล้วจากตำแหน่งที่ข่าวกับตำแหน่งจอเนี่ยมันต้องเอื้อมไปหาค่อนข้างลำบากซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยระบบทัชสกรีนไม่ว่าจะคันไหนก็ตามผมยังไม่เคยใช้สะดวกเลยซึ่งตรงนี้เนี่ย Mazda เขาก็รู้นะครับว่ามันใช้ไม่ค่อยสะดวกเขาก็เวลาเราขับเนี่ยถ้าเรารถมันแล่นอยู่นะฮะเราจะใช้ระบบทัชสกรีนไม่ได้ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงก็ผมว่า Mazda เขาก็เริ่มเรียนรู้นะฮะว่าตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นใน Mazda 3 ตัวใหม่เขาก็เลยไม่ได้ติดตั้งเป็นระบบทัชสกรีนมาให้ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นการพัฒนาในทิศทางที่ดีครับส่วนหน้าปัดตัวนี้ครับดีไซน์ดูทันสมัยมากแล้วก็
ที่จะเน้นความทันสมัยเนี่ยก็คือเขาจะมีระบบจอดิจิตอลที่ก็ดูใช้งานโอเคใช้งานชัดเจนดีนะครับไม่มีปัญหาแต่ว่าผมจะมีคอมเมนต์เล็กน้อยนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เข้ามาใช้ Mazda ใหม่ๆเนี่ยอาจจะสับสนนิดนึงว่าตรงไหนบอกอะไรเพราะว่าไอตัวข้อมูลการขับขี่ฮะทุกอย่างมันเป็นสีขาวสีเดียวกันหมดเลยเข้ามาตอนแรกจะสับสนนิดนึงว่าอันไหนของอะไรคืออะไรนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูในรถธรรมดาครับเราจะมีเข็มยาวเข็มสั้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรอย่างงี้ฮะอันนั้นอาจจะจับทางง่ายกว่าแต่อันนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ความเคยชินนิดนึงว่าตรงนี้ของอันนี้ตรงนี้ของอันนี้แต่ไม่เป็นไรครับแป๊บเดียวก็ชินสำหรับตำแหน่งการขับขี่นะครับคุณก็สามารถปรับได้ดีมากเลยก็คือมีพวงมาลัยขึ้นลงเข้าออกนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยก็ปรับได้เลื่อนเข้าแล้วก็ปั๊มลงปั๊มขึ้นได้นะครับแล้วก็ข้างพนักหลังเนี่ยแล้วก็เลื่อนได้ธรรมดาปกติแล้วส่วนเบาะเนี่ยผมว่าเบาะเขาก็ดีนะครับเป็นเบาะหนังแล้วก็อาจจะมีชิ้นส่วนของผ้าเข้ามานิดหน่อยแต่ว่าส่วนทรงของเขาเนี่ยกำลังซัพพอร์ตดีมากไม่รัดจนเกินไปแล้วก็ไม่ปล่อยจนเกินไปถือว่ากำลังโอเคมากๆเลยแต่ว่าในส่วนที่อาจจะยังไม่โอเคเท่าไหร่ก็คือวิธีการจัดสรรพื้นที่เก็บของเพราะตรงข้างหน้าเนี่ยครับถ้าเป็นแบบว่ามือถือเครื่องใหญ่ๆเนี่ยก็จะไม่มีที่วางแล้วก็ด้านข้างเนี้ยเราก็จะมีเป็นที่วางแก้วที่ไม่มีเขี้ยวล็อกนะครับแล้วก็ตัวนี้คันนี้ก็จะไม่มีพนักพิงแขนด้วยส่วนไอ้ตรงกลางเนี่ยฮะก็ค่อนข้างจำกัดแล้วก็จะมีที่แบ่งช่อง ไว้ให้ช่วยกันแบ่งกับคนด้านหลังต่อด้วยก็ข้างประตูเนี่ยเราก็สามารถใส่ขวดเป็นขวด750มิลได้ส่วนฟีเจอร์ด้านในเราจะมี Head Up Display มี Power Outlet 12 โวลต์ AUX USB 2 ช่อง แล้วก็ที่เสียบ SD card สำหรับระบบ Navigation มีช่องให้ใส่ CD ด้วยแต่สมัยนี้แล้วเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างโบราณมีฮุกเกี่ยวของนิดๆหน่อยๆด้านบนและมีที่ปรับ Seat Belt มันจะได้ไม่สีคอเรานะครับเข้ามาดูด้านหลังของ Mazda 2 ผมคิดว่าน่าจะเป็นโซนหรือ area ที่เป็นจุดอ่อนที่สุดของเขานะครับก็เริ่มแรกเลยเดี๋ยวลองนั่งก่อนนะฮะก็คือ Headroom โอเคผมสูง178นะครับโอเคไม่มีปัญหาสามารถพักไปด้านหลังได้แต่ด้านหน้าเนี่ยตรงนี้นี่คือตำแหน่งที่ผมขับนะครับก็เข่าเนี่ยก็เริ่มชิดแล้วแต่ก็ยังเหลืออยู่แค่จะยืดไม่ได้เท่านั้นเองซึ่งเซกเมนต์นี้ก็ไม่มีคันไหนยืดได้ครับแต่ว่าที่จะรู้สึกได้เลยเนี่ยคืออาจจะรู้สึกแคบกว่าตัว Swift นิดนึงเพราะว่าของ Swift เนี่ยหน้าต่างเขาบานใหญ่กว่าแล้วก็ทำให้แสงมันเข้าเยอะแล้วก็รู้สึกว่าห้องโดยสารจะดูโล่งกว่าหน่อยแต่ไม่ได้ว่าคันนี้จะเดินทางลำบากอะไรนะครับผมด้านหน้าเนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยฮะว่าไม่มีกระเป๋าให้ผมใส่ของจะมีก็แค่ข้างของผู้โดยสารเท่านั้นนะครับข้างคนขับจะไม่มีแล้วก็ประตูทั้งสองข้างเลยเราจะไม่มีที่ให้ใส่ของในเรื่องของขวดน้ำหรือดอบินข้างประตูตรงนี้ฮะแล้วก็ทั้งชิ้นเลยฮะจะเป็นพลาสติกที่ใหญ่มากแล้วตรงกลางเราก็จะไม่ได้เป็นตัวพนักพิงแขนด้วยแล้วที่เก็บของด้านนี้เนี่ยก็ต้องแบ่งกับด้านหน้าเอานะครับผมจากช่องเล็กๆช่องนี้แล้วด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นซับเป็นหนังนิ่มมาให้นะครับตรงข้างประตูชิ้นบนแต่ว่าตรงข้างๆตรงที่พักแขนเนี่ยไม่มีส่วนกระจกก็เป็นอีกประเด็นนึงครับกระจกเนี่ยก็จะลงสุดได้เท่าที่เห็นนี้ฮะผมสำหรับที่เก็บของนะครับเซกเมนต์นี้รถคันนี้ไม่น่าอายเลยนะฮะเปิดออกมาดูก็ถือว่ากว้างนะครับเราสามารถใส่ Carnet Subscribe Box ได้3กล่องแล้วถึงแม้ว่าจะเห็นเป็นรถซีดานนะครับเขาก็ยังใจดีติดออปชั่นที่เราสามารถพับเบาะหลังได้ด้วยโดยการดึงสวิตช์ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้แต่ว่านิดนึงครับถ้าจะเอาออปชั่นการพับเบาะหลังเนี่ยในตัวสแตนดาร์ดเขาจะไม่ติดมาให้นะครับต้องเป็นตัวไฮขึ้นไปพอเราดึงสวิตช์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถกลับมาพับด้านหลังได้เป็นแบบ60-40นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าพื้นที่เนี่ยอาจจะมีขั้นบันไดนิดนึงไม่เรียบราบมากแต่ว่าขยายพื้นที่แล้วก็เก็บของได้เยอะเลยฮะทีนี้ลงมาดูด้านข้างเราก็จะมีเป็นช่องยางอะไหล่เต็มรูปแบบเรื่องการขับขี่เนี่ยผมรู้สึกว่าคันนี้ทำได้ดีแล้วก็ประหยัดมากอาจจะเสียเปรียบความคล่องแคล่วให้ Swift นิดหน่อยเพราะว่าผมรู้สึกว่าบอดี้ของ Swift เนี่ยคล่องตัวกว่าแต่ถ้าคุณเป็นคนที่สัญจรเช้าเย็นธรรมดาอย่างเงี้ยครับไม่ได้อินกับถนนไม่ได้อินกับโค้งเนี่ยคุณจะไม่เจอปัญหาอะไรเลยช่วงล่างนะครับช่วงล่างของคันนี้ก็จากที่ลองขับมานะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยของเขาเกาะถนนมั่นใจดีนะมีความสปอร์ตแต่ว่าด้วยความที่รถเซกเมนต์นี้เนี่ยฐานล้อมันสั้นถ้าเจอถนนที่ทำไม่ดีหรือถนนขรุขระอย่างเงี้ยครับผมว่าเขาจะรู้สึกเด้งๆนิดนึงซึ่งถ้าอยากแก้ปัญหาตรงนี้เนี่ยก็ต้องข้ามมาเป็นเซกเมนต์ Mazda 3 แล้ว
แต่ที่ผมโทษไม่ได้เลยเนี่ยก็คืออัตราสิ้นเปลืองฮะของคันนี้เนี่ยดีมากๆก็ตอนนั้นนะครับตอนที่ผมลองขับเนี่ยตั้งครูซคอนโทรลไว้ที่80คอมพิวเตอร์บอกผมว่าผมสามารถทำได้40โลลิตรต้นๆและถ้าเกิดว่าคุณลองไปตั้งประมาณสัก110อย่างเงี้ยครับคุณจะได้ประมาณ20โลลิตรกลางๆส่วนถ้าเกิดว่าเราควรคาดหวังประมาณไหนผมว่านะ20ถึง20กลางๆเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากๆและสถิติตัวเนี้ยครับของเขาประหยัดน้ำมันที่สุดในเซกเมนต์ส่วนเรื่องการขับขี่อื่นๆอะฟิลเครื่องเนี่ยฟิลดีมากในตัวเบนซินฟิลดีมากไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าเรื่องเกียร์เนี่ยเรื่องเกียร์เขาก็เป็นสเปคที่ดีนะฮะผมชอบก็คือเป็นเกียร์ออโต้6สปีดคือใครที่ติดตามช anel เรามานานๆแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าช anel เราจะไม่ชอบเกียร์ CVT เพราะว่าเวลาเราใช้เกียร์ออโต้เนี่ยฮะมันมีการเปลี่ยนเฟืองปุ๊บพอมีการเปลี่ยนเฟืองเรารู้สึกได้ว่ารถเนี่ยกำลังเข้าไปพาเราไปใช้ความเร็วในเฟสต่อไปแต่พอหันมาดูเป็นเกียร์ CVT เนี่ยมันก็จะลากไปเรื่อยๆลากไปจนกระทั่งเขาหมดแรงเนี่ยแหละฮะก็เลยรู้สึกว่าไอตัวเกียร์ออโต้เนี้ยโดยสเปคแล้วจะตอบสนองคนขับได้ดีกว่าแล้วเกียร์ออโต้ตัวเนี้ยครับก็รู้สึกไม่ขี้เกียจตอบสนองดีมากส่วนดีเทลเล็กๆน้อยๆอื่นๆนะครับก็สิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็ในเกียร์ออโต้ตัวนี้ก็สามารถดันมาแมนนวลแล้วก็ดึงลงเพื่อเพิ่มเกียร์และดันออกเพื่อลดเกียร์ได้ด้วยก็ให้ฟีลการขับขี่ที่ดีแล้วตัวแป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยครับเขาก็ได้ใส่กรอบเหล็กมาให้ด้วยซึ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยเนี่ยก็คือไอตัวคันเร่งเนี่ยนะฮะที่เป็นแบบกดลงไม่ใช่เป็นแกนห้อยออกมานะครับเป็นแบบกดลงทำให้รู้สึกว่าฟีลมันดีมากและเบรกก็อาจจะในส่วนของเบรกเนี่ยจะไม่ได้ดิสเบรก4ล้อก็จริงแต่ผมก็คิดว่าใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ายังไม่เป็นปัญหาอะไรทัศนวิสัยนะครับตำแหน่งนั่งผมก็ไม่สูงมากไม่ต่ำมากเห็นออกกำลังดีแล้วก็มองไปด้านหลังกระจกหลังก็โอเคครับขนาดโอเคทีนี้เนี่ยเป็นรถคันเล็กใช่ไหมฮะช่วงตัวมันไม่ยาวมากก็จะกะง่ายแต่ Mazda ครับเขาก็ไม่ลืมที่จะติดออปชันมาให้ด้วยก็ตัว High Plus เนี่ยครับอุปกรณ์ขับขี่ที่ได้ใน High Plus เนี่ยก็จะมี Blind Spot Assist แล้วก็มีตัว Rear Cross Traffic Alert กันจุดบอดเวลาเราถอยรถให้ด้วยซึ่งตรงนั้นก็เป็นฟีเจอร์เสริมที่ดีครับแต่ว่าก็ต้องขึ้นไปตัวท็อปสุดถ้าถามผมนะครับว่ารุ่นไหนดีเมื่อผมมาดูสเปคแล้วเนี่ยตัวสแตนดาร์ดผมยังไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ Infotainment 7 นิ้วของ Mazda นะครับซึ่งใช้งานดีมากๆแล้วแอร์เนี่ยก็ยังเป็นระบบแมนนวลที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากยุค 90 อีกส่วนใหญ่ๆเลยก็คือเบาะหลังครับที่ตัวแรกเนี่ยเขาจะพับไม่ได้เซกเมนต์นี้ที่เก็บของก็น้อยอยู่แล้วผมก็เป็นห่วงตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าสเต็ปขึ้นมาตัว High เนี่ยเขาก็จะแก้ปัญหาเมื่อกี้ทุกอย่างนะครับแต่ประเด็นต่อไปก็คือถ้าเกิดขึ้นจากตัว High เป็น High Connect เนี่ยมันใช้เงินแค่ 30,000 เองคุณได้ไฟ LED ไฟตัดหมอกระบบ Cruise Control กล้องมองหลังเนี่ยเป็นต้นนะครับแล้วภายในเขาก็จะเริ่มหุ้มหนังตามจุดต่างๆมาให้เราด้วยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการอัปเกรดที่คุ้มค่ามากส่วนถ้าเกิดว่าจะไปให้สุดเลยเนี่ยกับตัว High Plus ก็จะได้เป็นเบาะหนังกับข้างประตูเนี่ยวัสดุข้างประตูเนี่ยเป็นหนังแล้วก็ได้ระบบ Blind Spot Assist แล้วก็ระบบ Rear Cross Traffic Alert ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมมองว่ามันจะกลายเป็น Eco Premium นะฮะก็คือเอาเงินซื้อความสะดวกสบายแล้วเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าผมแนะนำตัวไหนผมแนะนำเป็น Mazda 2 High Connect ครับปกติเนี่ยช่องของเราก็พยายามจะหาจุดบอดที่เป็นจุดบอดหลักนะครับเผื่อว่าจะมีใครไม่ชอบอะไรในรถคันนั้นๆแต่คันนี้เนี่ยพอมาดูดีๆแล้วเนี่ยมันไม่มีจุดบอดอะไรที่ใหญ่หลวงเลยเพราะว่าหน้าตาข้างนอกมันก็แล้วแต่คนอยู่แล้วนะฮะข้างในฝั่งตอนหน้าตอนคนขับเนี่ยผมบอกเลยว่าดีที่สุดในเซกเมนต์ทั้งเรื่องวัสดุแล้วก็เรื่อง Entertainment และในจะเป็นเรื่องการขับขี่อีกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยของเขาเนี่ยไม่เป็นรองใครจริงๆแล้วก็การประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ดีที่สุดในเซกเมนต์ด้วยอีกอย่างถ้าคุณเป็นประเภทที่ถามหาออปชันนะครับในตัว High Connect ขึ้นไปเนี่ยเขาก็รองรับแทบจะทุกอย่างแล้วส่วนว่าถ้าจะให้จุกจิกกันจริงๆเนี่ยว่าผมคิดว่าอะไรมันคือปัญหาผมก็คิดว่าน่าจะเป็นฝั่งผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยครับที่จะรู้สึกแคบกับไม่ค่อยมีอะไรให้ใช้ขอขอบคุณ Mazda Chao Elawan ที่สนับสนุนรถยนต์ให้เรารีวิวนะครับถ้าตัดสินใจได้แล้วสามารถเข้าไปซื้อรถใหม่ผ่านเราได้ที่ www.carnage.co.th สำหรับวิดีโอนี้กด subscribe เดี๋ยวนี้เลยนะครับแล้วค่อยไปกดไลค์ถ้าชอบถ้าไม่ชอบเนี่ยคอมเมนต์บอกเราได้ว่าทำไมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ